วิธีเปิดใช้งานเมนูลัดแบบนี้ก็คือปุ่มเหมือนของอะไรนะแบบนี้นะครับ เปิดใช้งานยังไงคลิปนี้ครับเข้าไปที่การตั้งค่าจากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับจะเห็นคำว่าการตั้งค่าเพิ่มเติมกดเข้าไปครับจะเห็นคำว่าเมนูลัดกดเข้าไปครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เปิดใช้งานเมนูลัดกดเปิดได้เลยครับทีนี้ปุ่มตรงนี้ก็จะอยู่ข้างๆแบบนี้นะครับเราสามารถเลือกได้นะให้มีปุ่มไฟฉายกดปุ่มเปิดปิดค้างไว้ล้างแคชอะไรแบบนี้เราสามารถเลือกได้นะครับตรงตั้งค่าตรงนี้นะปุ่มตรงนี้นะครับเวลาเราจะใช้งานเป็นแค่สัมผัสแบบนี้กดเลือกตามใจชอบได้เลยนะครับที่ผมจะแคปหน้าจอนะแคปแบบนี้ได้อย่างรวดเร็วเลยครับโดยที่ไม่ต้องไปลาก3 นิ้วมือแบบนี้เพื่อนๆใช้งานปุ่มนี้กันอยู่ไหมครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับไว้เจอกันใหม่ในทริคหน้า